ทุกคนรู้ไหมครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีเมืองกลางทะเลด้วยครับที่นี่จะต้องนั่งเรือไปเท่านั้นบ้านทุกหลังไม่ได้สร้างอยู่บนพื้นดินเลยและที่สำคัญที่นี่มีสนามฟุตบอลกลางทะเลที่โด่งดังไปทั่วโลกและที่นี่คือเกาะปัญญีครับเล่าให้ฟังก่อนแบบนี้ครับว่านี่เป็นครั้งที่2นะครับที่ผมได้เดินทางมาที่เกาะปัญญีจริงๆแล้วเคยมารอบนึงครับตอนนั้นเนี่ยนั่งเรือเที่ยวไปทัวร์พวกเกาะเจมบอนเขาตะปูเขาพิงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้มาเห็นที่นี่ครั้งแรกครับก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ด้วยคือเมืองที่อยู่กลางทะเลครับนี่ก็เลยเป็นครั้งที่2ครับที่เราตั้งใจจะมานอนค้างบนเกาะจริงๆนะครับส่วนใครจะมาที่นี่นะส่วนใหญ่ก็ต้องบินไปลงภูเก็ตก่อนเพราะว่าพังงานเนี่ยยังไม่มีสนามบินแล้วก็หารถครับนั่งมาบริเวณท่าเรือนี้หลังจากนั้นก็จ่ายค่าเรือครับและนั่งข้ามไปโดยใช้เวลาเพียงไม่นานครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะแล้ววันนี้ครับเราจะไปเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่อยู่กลางทะเลฮะนี่มีชื่อว่าเกาะปัญญีโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือชื่ออะไรวะท่าด่านนะครับจังหวัดพังงานะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเกาะปัญญีคืออะไรครับงั้นขอเชิญไปรับฟังก่อนครับว่าเกาะปัญญีคืออะไรยังไงฮะไปสำหรับเกาะปัญญีนะครับเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลอันดามันครับเป็นเกาะหินปูนขนาดเล็กมากนะคือที่ดินเขามีจริงๆแค่ประมาณ1 ไร่เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกสร้างอยู่บนทะเลทั้งหมดเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยครับผู้คนบนเกาะทั้งหมดนะครับนับถือศาสนาอิสลามเขาเลยมีกฎเหล็กนะครับของชุมชนเลยว่าห้ามนำ3 สอขึ้นเกาะนั่นก็คือสุกรสุนัขและก็สุราครับเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวนะครับใครอยากจะมาดื่มแอลกอฮอล์ที่นี่ครับผมบอกก่อนนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะครับคือต้องบอกนะครับว่าตำนานเนี่ยเขาเล่านะครับมี2 ตำนานด้วยกันตำนานแรกเล่าว่าเมื่อ200 ปีก่อนครับมีชาวประมงเป็นชาวมุสลิมเนี่ย3 ครอบครัวคือโต๊ะบาบูชาวมาลายูโต๊ะปรังชาวตรังและโต๊ะหลงชาวนครศรีธรรมราชล่องเรือผ่านมาครับเห็นว่าเกาะแห่งนี้สวยงามมากอยู่ใกล้แผ่นดินใหญ่มีฝูงปลาเยอะเลยเนี่ยก็เลยเริ่มตั้งรกรากเป็นกลุ่มแรกคนทั่วไปเรียกคนกลุ่มนี้ว่าปัญญีซึ่งเป็นภาษามาลายูแปลว่าธงครับเพราะรูปร่างของเกาะเนี่ยคล้ายกับผืนธงรูปสามเหลี่ยมเอาไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แบบว่าพิธีบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกตำนานหนึ่งนะครับเล่าว่าเมื่อ200 ปีก่อนเนี่ยมีชาวมาลายูอีกกลุ่มหนึ่งครับพากันมาหาที่ทำมาหากินแห่งใหม่ใช่ไหมลอยเรือมาจนถึงอ่าวพังงาปรากฏว่าเรืออับปางเพราะว่าโดนพายุพัดครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เสียชีวิตในทะเลไปเลยที่เหลือนะครับเขาก็ว่ายน้ำกันมาจนถึงเกาะแห่งนี้แล้วก็ได้ปักธงขอความช่วยเหลือบนเกาะเพื่อให้เรือที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเห็นนะฮะจึงเรียกชื่อเกาะนี้ว่าเกาะปัญญีและยังเล่าอีกนะครับว่าคนที่ลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเลเนี่ยเขาก็อธิษฐานครับว่าเอ้ยถ้ารอดชีวิตเนี่ยจะนำธงไปปักบนแผ่นดินเมื่อขึ้นเกาะได้ครับก็เลยนำธงไปปักแก้บนกันตามที่อธิษฐานไว้นั่นเองต่อมาครับก็เลยเรียกเพี้ยนกันไปครับว่าเป็นเกาะปัญญีนั่นเองนะครับไปนะฮะตอนนี้บางเหม่งรอเราอยู่แล้วตรงข้ามเป็นป่าชายเลนนะฮะถ้าดูใน Google Map ตอนนี้ครับจะเห็นว่ามันเหมือนแบบอารมณ์แบบป่าชายเลนเขียวๆอะไรประมาณนั้นนะนี่เรือมาแล้วเรือนี้เหมาจากที่พักมานะครับ1,200ไปกลับคือเหมาเลยแต่ถ้าเป็นรายบุคคลเนี่ยจะ100เรือประจำทางเนี่ยแต่ว่าต้องรอเขาออกคือเต็มก็ไปไม่เต็มก็นั่งอย่างนั้นนะบางกี่นาทีครับประมาณไม่เกิน20 นาทีโอเคพอดีปวดฉี่ไม่มีอะไรหรอก พร้อมแล้วครับออกเดินทางได้นะครับ Welcome to the Panji Island เราจะไปแบบนอนค้างที่โฮมสเตย์ที่เกาะปัญญีกันเลยทีเดียวเชียวเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่าเกาะปัญญีมีโฮมสเตย์นอนได้นะครับเราจะไปดูกันว่าเมื่อไปอยู่ที่เกาะจริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะครับพบกันได้กับเกาะปัญญีวอล์คครับถึงแล้วถึงแล้วนะครับที่นี่คือท่าเทียบเรือบ้านเกาะปัญญีครับผมเซ็นคนเดียวใช่ไหมครับไปเซ็นนะขอบคุณครับขึ้นมาว่าเจอแมวก่อนนี่ไอ้เหมียวตัวปูเหมียวไม่เข้ามาหากล้องซะด้วยอย่านะอย่ามาควรกันนะเหมียวอ้อนเหรอลูกเหมียวออดอ้อนเหมียวมาออดอ้อนอ๋อโอเคที่พักเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับขึ้นมาเช็คอินก่อนโอเคไปติ๊กเกอร์เสร็จก็ไปได้เลย
ไปที่นี่ชื่อว่าเจมส์บอนด์ก็อยู่ที่เกาะปันหยีนะฮะราคาห้องเนี่ยประมาณ 1,000 บาทตอน1ห้องนอนได้2คนรวมอาหารเช้าแล้วนะครับอยู่บนเกาะฮะแล้วเมื่อกี้ที่สังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าแขกที่พักเนี่ยฝรั่งหมดเลยฝรั่งเขาต้องการฟีลแบบเข้าถึงความเป็นโลคอลจริงๆครับแต่เดี๋ยววันนี้จะพาสำรวจในเมืองนะฮะว่าในเกาะปันหยีเนี่ยมันชุมชนเนี่ยเขามีอะไรบ้างครับนี่ครับนี่คือแมปเกาะปันหยีนะฮะหันมาครับเจมส์บอนด์ยูวี่โอ้โหแหลมปลายสุดสำรวจเกาะกันนะฮะก็จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยมาแล้วแหละแล้วก็เกาะมันร้านปิดไปเยอะมากนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะส่วนใหญ่ในเวลาคุณมาเกาะปันหยีเนี่ยเขาก็จะมาแบบแค่แวะกินข้าวซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยช่วงเที่ยงเงี้ยแต่ว่ามันจะมีน้อยคนนะครับที่จะได้มาเที่ยวถ้าไม่นับฝรั่งจริงที่จะแบบมาเดินเล่นอยู่บนเกาะมานอนจริงๆเงี้ยไปเจอวิถีชีวิตผู้คนอะไรเงี้ยและไฮไลท์สำคัญครับที่นี่จะมีมัสยิดนะฮะแล้วก็มีสนามฟุตบอลลอยน้ำพื้นที่ตรงนี้มันน้อยมากพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินเขาก็ต้องสร้างขึ้นมากาแฟผสมบ้าเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเอาผมขอไม่เอากาแฟเลยได้ไม่ได้เอาของผสมอีกข้อนะครับใครมานอนบนเกาะครับบนเกาะไม่มีแอลกอฮอล์ขายนะครับเนื่องจากเขารักษาประเพณีดั้งเดิมนะคนส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่านับถือศาสนาอิสลามโอ้นี่บ้านตรงนี้สวยบ่อไพรเวทพูลหน้าบ้านอ่ะเนี่ยน่ารักทุกคนด้วยความที่ว่าทุกคนที่นี่ชาวบ้านนับถืออิสลามกันนะครับบนเกาะคุณก็เจอแต่แมวเหมียวไอ้เจ้าเหมียวหนีไปไหนลูกนี่ฮะตั้งแต่มีโควิดมาจะสังเกตได้ว่าพวกร้านค้าก็ยังคงปิดอยู่ครับก็ยังไม่ค่อยได้เปิดกันมีกลับมาเปิดบ้างครับช่วงนี้อ่ะมีแมปครับมาแมปบอกว่าอันนี้นะฮะทางซ้ายเนี่ยไปโรงเรียนมัสยิดกูโบสนามบอลลอยน้ำห้องน้ำแล้วก็ ATM อยู่ทางขวาครับอ๋อนี่โรงเรียนนะครับโรงเรียนยังไม่เปิดเหรอครับยังค่ะเปิดเดือนหน้าค่ะอ๋อเปิดเดือนหน้าแลนด์มาร์คแห่งใหม่เจอเนี่ยด้านนู้นเลยเพิ่งเสร็จใหม่อันไหนฮะอันไหนเพิ่งเสร็จฮะนี่เหรออ๋อชาวบ้านบอกนี่ฮะแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกาะปันหยีเพิ่งเสร็จนี่น่าจะเป็นฝีมือชาวบ้านเองเนี่ยฮะเกาะปันหยีนะอันนี้ก็เป็นโรงเรียนของเด็กๆที่นี่ครับมีตั้งแต่เนี่ยชั้นอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3เขาใช้ตึกเดียวกันเลยครับไล่มาเป็นประถม1ประถม1เสร็จอ้าวหมดซะแล้วอาจจะต้องไปเรียนในเมืองหรือเปล่าส่วนนี้ก็เป็นสนามบอลเล็กนะสนามฟุตซอลนี่โลโก้ยังกับ NBA ฟอนต์เขามีความอเมริกันมากเลยนะสวยงามเดินมาครับถัดไปนะฮะก็จะพบกับสนามบอลเก่านี่อาจจะมีสนามนี้ครับที่อยู่บนเขาเรียกว่าเป็นพื้นดินแต่อันที่โด่งดังเนี่ยที่แบบภาพยนตร์โฆษณาเคยมาถ่ายนะคือนู้นครับเพราะมันเป็นสนามบอลที่อยู่กลางน้ำทุกคนมาดูเจอเหมียวอีกแล้วเหมียวไม่ดไม่ดำอยากทอดแล้วอ๋อดำท้องอยู่เหรอครับท้องอยู่อ๋อดำท้องไปโดนอะไรมาล่ะไปโดนเขาหลอกมาแม่บอกไปโดนเขาหลอกมาตอนนี้ก็คือสังเกตว่านักท่องเที่ยวน้อยมากจริงๆช่วงนี้ใครมาเที่ยวเมืองไทยครับมาเที่ยวกันหน่อยเกาะปันหยีนะปกติเขาก็อยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวนั่นแหละคืออาชีพหลักจริงๆก็คือเป็นประมงน้ำตื้นแต่ว่ามีการท่องเที่ยวโดยเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เงียบเหงาจริงๆนะมาช่วยอุดหนุนนะฮะไปเที่ยวเกาะเจมบอนและปันหยีอะไรเงี้ยและนี่คือทางลงสนามบอลไม่มีเด็กซักคนมาเล่นนะ เงียบสงบเลยเดียวเชียวโอ้แต่สวยมากเลยนะพอมันไปอยู่กลางผืนน้ำปุ๊บแบบมันเป็นแบบทิวทัศน์ที่แบบเราไม่ค่อยเห็นที่ไหนอะโอ้ทุกคนสนามบอลตรงนี้มันสวยมากอ่ะมันเห็นแบบแลนด์สเคปที่เป็นแบบโคตรสวยอ่ะแต่ร้อนนะ แต่แบบสวยจริง
ช่วงนี้คนมาเที่ยวเยอะยังครับบัง ก็มีพวกต่างประเทศเยอะ ต่างประเทศมาเยอะขึ้นเลยใช่ไหมอ๋อแต่ว่าร้านยังไม่เปิดกันใช่ไหมยังไม่ค่อยมาเปิดใช่ไหม อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านลุงเยอะๆเกาะปัญญีนะครับ นี่ฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญเนาะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนบนเกาะปัญญีนะครับก็จะต้องมีมัสยิดนะครับนี่อยู่ด้านนี้สีทองอลามสวยตั้งตระหง่านอยู่อันเดียวเลย ส่วนฝั่งนี้เป็นเกาะปัญญีดารุสสลามโอเคเป็นโรงเรียนศาสนาแล้วก็เนี่ยครับข้างหลังมัสยิดเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นแผ่นดินจริงๆครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นสุสานนะฮะที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ติดกับเนี่ยฮะหินเขาหินที่สูงๆเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยฮะก็เป็นพื้นที่ฝังศพด้วยนะครับกุโบนะครับแปลว่าสุสานของมัสยิดเกาะปัญญีดารุสสลาม20 บาทเอง เอามา1 อันก็ได้ครับ นี่ใส่ได้ทุกอย่างเลยงั้นใส่มาให้หมดเลยครับ เอาใส่ขนมปังอย่างเดียวก็ได้ครับ ไอ้เขียวๆนี่อะไรฮะ ไอ้สาคูค่ะ อ๋อสาคูแล้วมีสารนักเรียนไหมครับ นี่ไงว่าแล้ว เกือบค่ะกับมี เกือบมีครับหมายถึงว่าเกือบมีสารนักเรียนเกือบมีเรื่องแล้ว ขอน้ำแข็งก้อนที่เย็นๆนะ อ๋อโว้ยคัดยากนะกันไหนจะนอกมือจับ เขาอมก่อนเพราะว่านี่เย็นเขาขาย มาแล้วนี่เสร็จแล้วอ่า ก็มาติดตามที่เกาะปัญญีได้นะคะมาเที่ยวก็มีสนามฟุตบอลในน้ำลูกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาถ่ายป้ายที่มัสยิดอะไรได้ค่ะ ครับพาเที่ยวกันเยอะ ใช่ ๆช่วง ค่ะ นี้เอาเป็นไงบ้างดีขึ้นยังอะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยค่ะพี่ ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะเมื่อก่อนก็เยอะกว่านี้อีกแต่ว่าช่วงนี้ไม่เท่าไหร่เลยค่ะ โอเคงั้นมากันเยอะๆนะฮะ เขาอยากกิน น้ำแข็งใสครับเดินมาหลังมัสยิดนะครับ ใช่ค่ะ ทีเด็ดเลย สวย เออแม่ค้าสวยอยู่ที่นี่นะครับมา อร่อย ค่าเสียอยู่นิดนึงไม่รู้สึก นี่ ไอตัวนี้ขายยังไงครับ ไม่ขาย เอาไปเลยค่ะ ให้ฟรีเลยเหรอ ไม่เลี้ยงแล้วเหรอ มีชื่อไหมตั้งชื่อเลย ไปแล้วนะจ๊ะ ติดตามไหมนะคะ ขอบคุณครับเนี่ยเขาก็น้องๆครับเด็กๆชาวบ้านนะอยู่ที่นี่เขาก็แบบว่ามันก็ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนเงี้ยมันก็แบบอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราเที่ยวเยอะกว่านี้เองแต่มาเที่ยวกันนะครับจริงๆมูดดีมากเลยที่เนี่ยมาแบบพักผ่อนสงบสักคืนนึงอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แวะมาเที่ยวก็ได้ วิถีชาวบ้านผมว่าคนไทยชอบคิดว่าตรงนี้มันเป็นแค่ที่แวะ อืม แต่จริงๆแล้วมันสามารถเดินเที่ยวได้เลยสบาย เนี่ยไปดูวิถีไป โอ้โหออกมารับอีกโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะ ไม่ถ่ายไม่ไหวเกาะแมว เกโรขอตั้งว่าเกาะแมวเจออีกแล้ว สวัสดีจ้าอย่างนี้นะคนนี่เป็นโซนตลาดนะครับแต่จะเห็นว่าร้านเนี่ยแบบปิดไปเยอะมากไม่ค่อยเปิดนะร้านที่นี่จะปิดเร็วนะครับประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะเริ่มปิดกันแล้วนะครับอันนี้นะฮะนี่คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะปัญญีอยู่ที่นี่ครับสีเขียวอลามให้เข้าใจนะครับว่าเป็นอะไรก็มาตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่สำรองน้ำจืดปะใช่ไหมต่อเข้าตามบ้านเนี่ยเก็บไว้ในถังเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขาเติมทุกเท่าไหร่นะแต่ว่ามีอยู่ตรงนี้เดินมาสุดขอบอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม้ไผ่ปัญญีซีฟู้ดมีแค่ร้านนี้แหละเพราะว่าส่วนใหญ่ปิดนะฮะแล้วก็มีร้านนู่นใหญ่ๆโอ้ยวิวสวยมากเห็นกระช่างป้าชอบกระช่างปลาดูดิโคตรดีโอเคครับทุกคนถึงห้องแล้วนะฮะพอดีว่าเมื่อกี้แบตมันหมดครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเมื่อกี้เราไปหาร้านข้าวเย็นซึ่งร้านข้าวเย็นเนี่ยเปิดไม่ค่อยเยอะนะยังเปิดน้อยมากแล้วก็เมื่อกี้ไปกินร้านชื่อว่าครัวไม้ไผ่อยู่อีกมู่นน่ะอีกริมฝั่งนึงเลยแต่ว่าอร่อยมากอร่อยแบบฝีมือแบบความรู้สึกมันจะ
บ้านๆแต่มันอร่อยเมื่อกี้กินกะเพราปลาหมึกไข่ดาวอร่อยมากข้าวผัดก็อร่อยนะฮะเป็นอาหารแบบจานเดียวตกประมาณแบบ70-80 บาทประมาณเนี้ยก็เราเข้าใจได้นะเป็นราคาบนเกาะนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าที่นี่ของวัตถุดิบทุกอย่างก็อาจจะต้องไปนำมาจากฝั่งอีกทีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นต้องขายนักท่องเที่ยวด้วยนะดีฮะแต่ว่าร้านเปิดน้อยไปหน่อยแล้วพอดึกๆเนี่ยนะก็เริ่มเงียบแล้วทุกอย่างมืดสนิทนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้าๆนะว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างแต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเนี่ยสำหรับใครที่ชอบแบบสัมผัสถึงวิถีชีวิตจริงๆอ่ะก็มานอนได้ก็นอนสบายครับกลางคืนอย่างเงี้ยนอนพัดลมเย็นหลับสบายจ้ะไปเจอกันตอนเช้าพระรุนสวัสดิ์ตอนเช้าครับโอ้กินข้าวเช้าแล้วเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะวางอยู่บนโต๊ะก็ของกินเยอะนะมีน้ำส้มมีกล้วยไม่กินก็กินกล้วยมีน้ำร้อนน้ำเปล่าโอเคมาดูซิบรรยากาศเป็นยังไงวิลสันโอ้โหบรรยากาศดีมากอะเธอนี่ฮะไม่น่าเชื่อนะเขาทุ่มเทกับไข่ดาว2 ฟองและขนมปังแล้วก็กาแฟมากขนาดนี้อาหารเช้าจะมีให้เลือกนะครับไข่ดาวหรือข้าวต้มนะครับแล้วแต่เราจะเลือกหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมเนี่ยถึงรู้สึกชอบเกาะปัญญีเป็นพิเศษใช่ไหมทั้งที่เนี่ยไม่ได้มีทะเลหรือว่าชายหาดที่สวยงามเหมือนที่อื่นจริงๆต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยคือวิถีชีวิตเพราะว่าที่เนี่ยเขาอยู่กันกลางทะเลมาตั้ง200 ปีถูกไหมแล้วก็มีไฮไลท์ที่เป็นสนามฟุตบอลซึ่งสนามฟุตบอลนี้ดังไประดับโลกนะครับหรือแม้แต่มัสยิดที่สวยงามครับที่ด้านหลังเป็นเขาหินปูนแล้วก็ถ้าคุณมองจากมุมสูงบนฟ้าครับคุณจะเห็นเลยว่ามันมหัศจรรย์มากๆและมันคืออันซีนของประเทศไทยที่เราอยากพรีเซนต์ให้คนทั่วโลกได้เห็นครับเรือมารับแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับได้ครับเราก็นัดเรือไว้ตอน8 โมงนะครับเพื่อที่จะกลับฝั่งจะได้เดินทางต่อแนะนำให้จองเรือที่พักครับถูกกว่าเยอะเลยครับแล้วก็เรานัดเวลาได้ด้วยแต่ถ้าใครประหยัดสุดนะครับก็รอเป็นรอบๆไปที่เขานั่นคนละ100ไปกลับ200แต่ถ้ามาหลายคนเกิน4ยังไงก็จองที่พักคุ้มกว่าแน่นอนครับผมไปฮะออกเดินทางได้ขอบคุณนะบังเจอกันครับเรียบร้อยนะครับกลับมาถึงฝั่งอย่างสวัสดิภาพนะครับก็เดี๋ยวไปขึ้นรถจะไปแล้วนะฮะก็ที่นี่คือเกาะปัญญีนะครับเป็นคนที่หนึ่งชีวิตที่แบบชิลๆช้าๆนะครับแล้วก็น่าสนใจมากครับแล้วก็อยากให้มาเที่ยวเยอะนะไปช่วยชาวบ้านกันเขาก็จะได้แบบว่าต่อมีรายได้เหมือนเดิมเนาะในภาวะที่ทุกอย่างมันใกล้แล้วอีกนิดนึงนะครับใครมาเที่ยวก็มานอนได้นะเจมส์บอลวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเราจะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ